ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นสมุดเสียง3 ภาษานะครับ เราก็จะมารีวิวข้างหลังก็จะมีวิธีการใช้นะครับด้านหลังนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ก็จะเป็นคำถามแบบนี้จะเป็นเพลงนะครับแบบนี้ก็เปลี่ยนภาษาฟังซ้ำนะครับคำศัพท์เพิ่มลดเสียงนะครับเปิดปิดถ้าเราพลิกไปแต่ละหน้านะก็จะมีปุ่ม Geo นะครับเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มกดปุ่มต่างๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูภายในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับภายในพอเปิดออกมานะครับก็จะมีลักษณะนี้เลยนะครับว่าจะเป็นสมุดนะครับจะเป็นสมุดเสียง3 ภาษานะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่จิ้มเป็นไม้จิ้มส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางนะครับให้ใส่เข้าที่ปลายแบบนี้นะครับเพื่อเอาไว้จิ้มนะครับแล้วก็เราก็จะถอดออกมานะครับพอถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาพลิกด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังเลยนะครับมันก็จะมีที่ใส่ถาดนะครับเราก็เอาไขควงนะครับถอดออกมาไขควงถอดออกมานะครับเพื่อใส่ถาดก็จะใส่ถาด3 ก้อนนะครับกดไปก้อนที่1 2 สวัสดีค่ะจะมีเสียงแล้วก็ปิดนะครับปิดให้เรียบร้อยปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พลิกมาหน้าแรกนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตุ่มเปิดปิดแล้วก็เปิดมาเลยนะครับหน้าที่1นะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับที่ถ้าช้านะครับมันก็จะปิดแล้วก็เปิดใหม่สวัสดีค่ะนะครับนี่นะครับเราก็ใช้จิ้มไปที่จีโอตัวนี้ก่อนแล้วเราก็มากดดูนะครับเลือกเป็ดแมวเป็ดนะครับถ้าเราเปลี่ยนหน้าไปแล้วถ้าเราไม่กดปุ่มนี้นะครับถ้าเราไม่กดปุ่มนี้มันจะไม่ติดนะครับเห็นไหมครับมันเขียนว่าอะไรบนหิมะแต่มันบอกว่าไม่ใช่นี่ครับต้องกดก่อนทุกครั้งนะครับมนุษย์หิมะเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นนะครับรถตู้ก็ซื้อมาครับเพื่อพัฒนาการของเด็กๆนะครับ 8 7 4หัวใจวงรีนะครับก็จะรีวิวนะครับเป็นแบบนี้นะครับที่ซื้อมาวันนี้ก็ที่มารีวิวนี่เพราะว่าซื้อมาตอนแรกนะมันไม่มีคู่มือบอกนะครับก็เลยมารีวิวบอกกันนะเผื่อใครซื้อมาใครมีลูกเล็กนะครับ
ซื้อมาเพื่อพัฒนาการของลูกๆนะครับเราจะได้ใช้เป็นนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ